เพราะว่าการเรียงตัวกันของดวงดาวรอบนี้เนี่ยนะครับนอกจากดาวเคราะห์ใหญ่ทั้ง3จะเข้าร่วมครบทั้งหมดแล้วนั้นโลกของเราก็ยังอยู่ในตำแหน่งปลายสุดของแนวเส้นตรงอีกด้วยครับก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวครับที่อาจจะเกิดภัยพิบัติใหญ่ขึ้นในระดับที่อาจจะรุนแรงเอามากๆเลยครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติของโลกมาเล่าให้ฟังครับโดยอาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องของการเรียงตัวกันของดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลครับคือแม้ว่าในทางวิทยาศาสตร์นี่นะครับอาจจะยังไม่มีการค้นคว้าในระดับเจาะลึกลงไปว่าดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลนั้นมีแรงกระทำต่อกันถึงระดับที่สามารถทำให้เปลือกโลกเกิดการเคลื่อนไหวหรือขยับเขยื้อนได้หรือไม่แต่อย่างน้อยๆนะครับเราก็ทราบกันแล้วว่าน้ำขึ้นน้ำลงของโลกนั้นเกิดขึ้นจากอิทธิพลแรงดึงดูดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ครับก็ด้วยเหตุนี้เองครับจึงเป็นที่น่าสังเกตว่าในเมื่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นั้นมีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงของโลกเนี่ยนะครับมันก็น่าจะมีผลต่อสิ่งต่างๆอย่างอื่นบนโลกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสสารที่เป็นของเหลวครับและข้อสังเกตนี้ก็สามารถวิเคราะห์ได้จากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าสุริยุปราคาและจันทรุปราคานั้นเกิดขึ้นจากการที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกนั้นเรียงตัวกันเป็นเส้นตรงจึงทำให้เกิดเงาขึ้นและเงาที่ว่านี้ในทางความเชื่อก็คือพระราหูนั่นเองครับในยามที่พระราหูปรากฏตัวนั้นเชื่อกันว่าจะมีเรื่องไม่ดีต่างๆเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้ถ้าเรามองเป็นเรื่องของแรงดึงดูดระหว่างดวงดาวเนี่ยมันก็สามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับอย่างเช่นการเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าสภาพอากาศแปรปรวนอะไรทำนองนี้ครับดังนั้นหากเราตัดเรื่องของความเชื่อออกไปก่อนแล้วมองแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับพระราหูหรือเงาที่ผมพูดถึงนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นสัญญาณจากธรรมชาติที่ทำหน้าที่คอยแจ้งเตือนว่าเรื่องร้ายๆต่างๆนั้นกำลังจะเกิดหรือว่าเกิดขึ้นแล้วในห่วงเวลานั้นๆนั่นเองครับและหากการเรียงตัวกันเป็นแนวเส้นตรงของดวงดาวทั้ง3ดวงนั้นส่งผลกระทบต่อโลกมากกว่ายามปกติจริงแล้วเนี่ยนะครับก็ลองคิดดูกันเล่นๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงถ้าดวงดาวที่เรียงตัวกันเป็นแนวเส้นตรงนั้นมีมากกว่า3ดวงครับคือจากที่ผมได้ค้นคว้าดูในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็พบว่าเหตุภัยพิบัติระดับใหญ่ของโลกนั้นหลายๆครั้งเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกับช่วงที่ดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลมีการเรียงตัวกันในลักษณะเกือบเป็นเส้นตรงครับโดยวันนี้ผมก็ได้นำเอาข้อมูลตัวอย่างเวลาที่เกิดภัยพิบัติพร้อมทั้งตำแหน่งของดวงดาวณห่วงเวลานั้นๆมาฝากกันครับและเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยืดยาวจนเกินไปผมก็จะขอยกเอามาแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห่วงเวลาซึ่งผ่านพ้นไปได้ไม่นานนักก็พอนะครับเรามาดูช่วงแรกกันเลยครับเป็นช่วงปีพุทธศักราช 2547 ครับหลายท่านคงพอจะจำกันได้นะครับว่าในปีนั้นได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงขึ้นที่บริเวณเกาะสุมาตราเป็นเหตุให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิถล่มชายฝั่งของหลายประเทศรวมทั้งไทยเราครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดกว่า 280,000 คนครับซึ่งในช่วงปีพุทธศักราช 2547 ดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลหลายดวงได้เรียงตัวกันในลักษณะแค่เกือบเป็นเส้นตรงเท่านั้นนะครับโดยเกิดขึ้นในช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมของปีนั้นครับและตำแหน่งของดวงดาวก็เป็นไปตามภาพจำลองนี้ครับจากในภาพก็จะเห็นนะครับว่ามีดวงดาวหลายดวงเรียงตัวกันอยู่แม้ไม่ได้เป็นเส้นตรงเป๊ะๆแต่ก็ถือว่าเกือบนะครับเพราะอยู่ในแนวกลุ่มดาวราศีที่ทำมุมเล็งกันครับโดยในที่นี้เป็นกลุ่มดาวราศีสิงห์กับกลุ่มดาวราศีกุมครับก็มีดาวพฤหัสบดีดาวอังคารดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกและดาวมฤตยูหรือที่ทางดาราศาสตร์เรียกกันว่าดาวยูเรนัสนั่นแหละครับ
ช่วงเวลาที่ดวงดาวเรียงตัวกันใกล้เคียงเส้นตรงมากที่สุดในช่วงปีพุทธศักราช 2547 นี้ก็คือช่วงกลางเดือนสิงหาคมครับซึ่งแม้ว่าเหตุการณ์สึนามิไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีณช่วงเวลาดังกล่าวแต่ก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นภายในช่วงเวลาแค่ 4 เดือนเท่านั้นเองครับทีนี้เรามาดูช่วงเวลาที่ 2 กันครับก็เป็นช่วงปีพุทธศักราช 2551 ครับเป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุพายุไซโคลนนากิสพัดเข้าถล่มประเทศเมียนมาครับซึ่งว่ากันว่าเป็นภัยพิบัติครั้งที่รุนแรงที่สุดของประวัติศาสตร์ชาติเมียนมากันเลยทีเดียวครับและในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลก็มีการเรียงตัวกันในลักษณะเกือบเป็นเส้นตรงอีกครั้งหนึ่งครับโดยครั้งนี้ก็เกิดขึ้นที่แนวของกลุ่มดาวราศีสิงห์กับกลุ่มดาวราศีกุมเช่นเดิมครับและดวงดาวแต่ละดวงก็อยู่ในตำแหน่งดังภาพจำลองนี้ครับดวงดาวที่เรียงตัวกันนะครับก็ได้แก่ดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวพุธดวงอาทิตย์โลกดวงจันทร์และดาวมฤตยูครับโดยช่วงเวลาที่ดวงดาวเรียงตัวกันใกล้เคียงเส้นตรงมากที่สุดในช่วงปีพุทธศักราช 2551 นี้ก็คือช่วงกลางเดือนสิงหาคมครับซึ่งผ่านพ้นเหตุการณ์พายุไซโคลนนากิสไปราวๆ 3 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองครับจากนั้นอีกราวๆ 2 ปีถัดมาครับคือช่วงต้นปีพุทธศักราช 2553 ครับก็เกิดเหตุภัยพิบัติครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับโดยครั้งนี้เป็นแผ่นดินไหวครับซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศเฮติครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากถึง 160,000 คนกันเลยครับจึงถูกยกให้เป็นเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 200 ปีกันเลยทีเดียวครับในช่วงปีพุทธศักราช 2553 นี้เนี่ยนะครับดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลนั้นก็มีการเรียงตัวกันในลักษณะเกือบเป็นเส้นตรงอีกแล้วครับโดยคราวนี้เกิดขึ้นที่แนวของกลุ่มดาวราศีกันกับกลุ่มดาวราศีมีนครับและดวงดาวแต่ละดวงก็อยู่ในตำแหน่งดังภาพจำลองนี้ครับดวงดาวที่เรียงกันรอบนี้นะครับก็ได้แก่ดาวเสาร์ดวงอาทิตย์ดาวพุธดวงจันทร์โลกดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูครับโดยช่วงเวลาที่ดวงดาวเรียงตัวกันใกล้เคียงเส้นตรงมากที่สุดในช่วงปีพุทธศักราช 2553 นี้ก็คือช่วงต้นเดือนตุลาคมครับซึ่งผ่านพ้นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เฮติไปราวๆ 9 เดือนกว่าครับจากภาพจำลองตำแหน่งดวงดาวเราก็เห็นแล้วนะครับว่าการเรียงตัวกันของดวงดาวครั้งนี้นั้นมีความพิเศษกว่าใน2 ครั้งที่ผ่านมาครับคือมีดาวเคราะห์ดวงใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และดาวมฤตยูเข้ามาร่วมด้วยครบหมดครับซึ่งแตกต่างจาก2 ครั้งก่อนหน้านี้ที่ดาวเคราะห์ทั้ง3นั้นเข้ามาร่วมเรียงตัวกันเพียง2 ใน 3เท่านั้นครับก็เป็นที่น่าสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับว่าการเรียงตัวกันในรอบนี้เนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อโลกในระดับที่รุนแรงกว่า2 ครั้งที่ผ่านมาครับซึ่งข้อสังเกตนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวครับว่าจะเป็นความจริงเพราะว่าหลังจากผ่านพ้นปรากฏการณ์กลุ่มดาวเรียงตัวกันในช่วงต้นเดือนตุลาคมดังกล่าวนี้ไปแล้วไม่นานครับก็ได้เกิดเหตุภัยพิบัติใหญ่ในโลกขึ้นอีกหลายเหตุการณ์ทีเดียวครับเริ่มจากเหตุการณ์แรกนะครับคือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2554 ครับก็ราวๆ 4 เดือนหลังจากการเรียงตัวกันของดวงดาวรอบนี้ครับได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับระดับ 6.3 ริกเตอร์ครับโดยแม้จำนวนผู้เสียชีวิตนั้นไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าบรรดาสิ่งปลูกสร้างต่างๆก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างมากทีเดียวครับและถัดจากนั้นมาอีกแค่ราวๆ 10 กว่าวันเองครับก็ได้เกิดแผ่นดินไหวระดับ 9 ริกเตอร์ขึ้นมาอีกที่นอกชายฝั่งเกาะฮอนชูของญี่ปุ่นครับซึ่งเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายรวมกันมากถึง 20,000 กว่าคนกันเลยทีเดียวครับแถมยังส่งผลกระทบต่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะในอิจิจนก่อให้เกิดวิกฤตนิวเคลียร์รั่วไหลอีกด้วยครับและหลังจากเหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ผ่านไปได้ไม่นานนะครับก็ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นอีกที่สหรัฐอเมริกาครับและยังเกิดขึ้นอีกณพื้นที่บริเวณเทือกเขาหิมาลัยครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีเหตุภูเขาไฟปะทุขึ้นที่ไอซ์แลนด์กับที่ชิลีอีกด้วยครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับที่สหรัฐอเมริกาก็ยังโดนพายุซึ่งมีทั้งเฮอริเคนและทอร์นาโดเข้าถล่มอย่างหนักหน่วงอีกด้วยครับ
ปรากฏการเรียงตัวกันของดวงดาวในลักษณะเกือบเป็นเส้นตรงนี้นะครับจะเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2573 ซึ่งก็คืออีก 7 ปีข้างหน้าครับแต่ว่ารอบนี้นะครับดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งที่ห่างจากแนวเส้นตรงไปพอสมควรครับคือไม่ได้อยู่ร่วมกันในราศีที่ทำมุมเล็งกันอยู่ครับก็เป็นไปตามภาพจำลองนี้ครับโดยคราวนี้ก็เกิดขึ้นที่แนวของกลุ่มดาวราศีพฤษภกับกลุ่มดาวราศีพิจิกครับและดวงดาวแต่ละดวงก็อยู่ในตำแหน่งดังภาพจำลองนี้ครับดวงดาวที่เรียงตัวกันรอบนี้นั้นก็ได้แก่ดาวเสาร์โลกดวงจันทร์ดาวศุกร์ดาวพุธดวงอาทิตย์และดาวพฤหัสบดีครับตรงนี้หากยึดตามข้อสังเกตตามที่ได้กล่าวไปนั้นเนี่ยนะครับก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าในช่วงอีกประมาณ7 ปีข้างหน้าดังกล่าวนี้นั้นมีความเป็นไปได้ไม่น้อยทีเดียวครับว่าโลกของเราจะเกิดภัยพิบัติขึ้นอีกครับแต่ระดับความรุนแรงนั้นก็อาจจะน้อยกว่าช่วงปีพุทธศักราช 2553 ถึง 2554 ก็เป็นได้ครับเพราะว่ามีดาวเคราะห์ใหญ่ร่วมเรียงตัวกันเพียง2 ใน 3เท่านั้นครับคือขาดดาวมฤตยูตามที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นั่นแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับคือหลังจากผ่านพ้นปีพุทธศักราช 2573 ดังกล่าวนี้ไปแล้วอีกประมาณ50 ปีเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงราวๆกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2623 ครับก็จะเกิดปรากฏการณ์ดวงดาวเรียงตัวกันในลักษณะเกือบเป็นเส้นตรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งจะเป็นครั้งที่สนใจเอามากๆทีเดียวครับเพราะว่าการเรียงตัวกันของดวงดาวรอบนี้เนี่ยนะครับนอกจากดาวเคราะห์ใหญ่ทั้ง3จะเข้าร่วมครบทั้งหมดแล้วนั้นโลกของเราก็ยังอยู่ในตำแหน่งปลายสุดของแนวเส้นตรงอีกด้วยครับและนอกจากนี้นะครับการเรียงตัวกันของดวงดาวในรอบนี้เนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นที่แนวของกลุ่มดาวราศีมังกรกับกลุ่มดาวราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีทวารอีกด้วยครับคือในส่วนของราศีทวารเนี่ยนะครับทางโหราศาสตร์ไทยเรายึดถือว่าเป็นกลุ่มราศีแม่ธาตุจึงค่อนข้างไวต่อดวงดาวที่มากระทบครับดังนั้นเนี่ยในช่วงปีพุทธศักราช 2623 ดังกล่าวนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวครับที่อาจจะเกิดภัยพิบัติใหญ่ขึ้นในระดับที่อาจจะรุนแรงเอามากๆเลยครับโดยช่วงเวลาที่ดวงดาวเรียงตัวกันใกล้เคียงเส้นตรงมากที่สุดในช่วงปีพุทธศักราช 2623 ดังกล่าวนี้นะครับก็เกิดขึ้นในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับและดาวแต่ละดวงก็อยู่ในตำแหน่งดังภาพจำลองครับดวงดาวที่เรียงตัวกันในรอบนี้นั้นก็ได้แก่โลกดาวพุธดวงอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และดาวมฤตยูครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากรับชมมาถึงตรงนี้แล้วส่วนตัวผมก็อยากจะบอกนะครับว่าไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าทั้งหมดที่กล่าวไปนั้นก็เป็นเพียงข้อมูลที่ผมนำมาเชื่อมโยงกันให้ดูเฉยๆครับจึงไม่อยากให้ปักใจเชื่อแบบ 100% นะครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมมองว่าเป็นอีกข้อมูลหนึ่งในบรรดาข้อมูลที่หลากหลายซึ่งสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามสื่อต่างๆในแบบโลกยุคปัจจุบันก็แล้วกันนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ